สมาชิกกลุ่มวิปัสสนาวันนี้จะบรรยายเรื่องวัมมิกะสูตรว่าได้เรื่องอุปมาอุปไมยร่างกายนี้เหมือนจอมปลวกหรือว่าจอมปลวกเนี่ยมีปัญหามากมายปกติแล้วเราเห็นจอมปลวกเนี่ยก็คงไม่ได้พินิจพิจารณาอะไรแต่ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเปรียบร่างกายนี้เหมือนกับจอมปลวกเราก็จะมาพิจารณาดูว่าอ๋อในความหมายว่าจอมปลวกมันเป็นยังไงจอมปลวกที่เราเห็นก็คือตัวปลวกมันก่อดินขึ้นมาก็คล้ายๆร่างกายนี่ร่างกายของคนเราก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมจอมปลวกก็เหมือนกันจอมปลวกถ้ามันไม่มีตัวปลวกมันก็คงจะเป็นจอมปลวกขึ้นมาไม่ได้อะมันเกิดจากการสั่งสมของตัวปลวกขึ้นมาเหมือนร่างกายเราเจริญเติบโตขึ้นมาได้ด้วยอาหารด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยความสะดวกสบายด้วยการบริหารร่างกายหลายๆอย่างในเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ก็มีแง่มุมมีมุมมองหลายหลากแง่คิดบางทีพระโยคาวจรกำลังประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยมีจุดอ่อนอย่างไรตัวเองไม่รู้แต่ว่ามีคนอื่นรู้อืมในที่นี้หมายถึงพระมหาเถระรูปหนึ่งชื่อกุมารกัสสปะโดยที่ท่านไปประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในสวนอันธวันสวนอันธวันนี่ก็อยู่ใกล้กับเมืองสาวัตถีเป็นป่าทึบเขาบรรยายว่าน่าจะพึงกลัวแต่เป็นที่เหมาะกับการบำเพ็ญเพียรของภิกษุผู้ที่จะปีกวิเวกพระกุมารกัสสปะก็ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าอันธวันนั่นเนี่ยอยู่ใกล้เมืองสาวัตถีน่ะแล้วก็มีเทวดาที่เป็นสหายกันมาให้ข้อคิดหรือว่ามาสร้างปัญหาหรือว่าปริศนาธรรมให้กบคิดนะเหมือนก็ท่านทราบว่าพระกุมารกัสสปะเนี่ยยังไม่บรรลุถึงเป็นพระอรหันต์ยังบำเพ็ญเพียรก็คงจะมีจุดอ่อนหรือว่าติดขัดอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมก้าวหน้าได้ก็เลยแปลงเป็นเทวดามาถามปัญหาแล้วก็ขอให้พระเถระไปถามปัญหา15 ข้อกับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพยากรณ์อย่างใดก็จงจำไว้นะแล้วก็มาพินิจพิจารณาอ้างอิงพระไตรปิฎก
เล่มที่12เรื่องวัมมิกสูตรแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องวัมมิกสูตรเนี่ยก็จะได้อ้างถึงความสำคัญของพระกุมารกัสสปะซึ่งเป็นพระมหาเถระรูปหนึ่งเป็นผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะในด้านผู้แสดงธรรมได้วิจิตรข้อความภาษาบาลีพระไตรปิฎกอังคุตรนิกายเอกนิบาตข้อ148ข้อความว่าเอตทัคคังภิกขเวมะมะสาวกานังภิกขุนังจิตตกติกานังยติทังกุมารกัสสโปดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระกุมารกัสสปะเลิศกว่าภิกษุสาวกของเราผู้แสดงธรรมได้วิจิตรท่านก็ได้ตำแหน่งตามที่ตั้งความปรารถนาไว้ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตระนั่นนะแล้วก็ท่านก็ได้ตำแหน่งนี้ในศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคดมในศาสนาของเรามีพระมหาเถระชื่อว่ากัสสปะเนี่ย2 รูปรูปหนึ่งชื่อว่าพระมหากัสสปะรูปนี้ชื่อว่าพระกุมารกัสสปะกุมารกัสสปะนี่ก็กัสสปะเล็กกุมารแปลว่าเล็กมหากัสสปะก็แบบกัสสปะใหญ่ในเรื่องนี้จะว่าถึงเกี่ยวกับเรื่องของพระกุมารกัสสปะภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเล่มที่12สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมูลปนิธวัมมิกสูตรว่าด้วยจอมปลวกปริศนาข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารอารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเขตกรุงพาราณสีสมัยนั้นท่านพระกุมารกัสสปะพักอยู่ที่ป่าอันธวันทั้งนั้นเมื่อราตรีผ่านไปเมื่อปฐมยามผ่านไปเทวดาองค์หนึ่งมีวันณะงดงามยิ่งนักเปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วป่าอันธวันเข้าไปหาท่านพระกุมารกัสสปะถึงที่อยู่แล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กล่าวกับท่านพระกุมารกัสสปะว่าพระคุณเจ้าจอมปลวกนี้ย่อมพ่นฟันในเวลากลางคืนย่อมพุกลุกโพลนในเวลากลางวันพราหมณ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าสุเมธเธอจงนำศาสตราไปขุดดูสุเมธใช้ศาสตราไปขุดก็ได้เห็นลิ่มสลักจึงกล่าวว่าลิ่มสลักขอรับพราหมณ์กล่าวว่าสุเมธเธอจงยกลิ่มสลักขึ้นใช้ศาสตราขุดต่อไปสุเมธใช้ศาสตราขุดต่อไปเห็นอึ่งจึงกล่าวว่าอึ่งขอรับพราหมณ์กล่าวว่าเธอจงยกอึ่งออกใช้ศาสตราขุดต่อไป
สุเมธได้ใช้สตราขุดต่อไปเจอทางสองแพร่งจึงกล่าวว่าทางสองแพร่งขอรับพราหมณ์กล่าวว่าสุเมธเธอจงถากทางสองแพร่งนั้นออกแล้วก็ขุดต่อไปสุเมธใช้สตราขุดต่อไปเจอหม้อกรองน้ำด่างบอกว่าหม้อกรองน้ำด่างขอรับพราหมณ์กล่าวว่าเธอจงยกหม้อกรองน้ำด่างขึ้นแล้วก็ใช้สตราขุดต่อไปสุเมธใช้สตราขุดต่อไปเห็นเต่าจึงกล่าวว่าเต่าขอรับพราหมณ์กล่าวว่ายกเต่าขึ้นมาแล้วใช้สตราขุดต่อไปสุเมธใช้สตราขุดต่อไปจึงเห็นเขียงหั่นเนื้อกล่าวว่าเขียงหั่นเนื้อขอรับพราหมณ์กล่าวว่าเธอจงยกเขียงหั่นเนื้อขึ้นมาใช้สตราขุดต่อไปสุเมธใช้สตราขุดต่อไปเห็นชิ้นเนื้อจึงกล่าวว่าชิ้นเนื้อขอรับพราหมณ์กล่าวว่าเธอจงยกชิ้นเนื้อขึ้นมาและใช้สตราขุดต่อไปสุเมธใช้สตราขุดต่อไปเห็นนาคจึงกล่าวว่านาคขอรับพราหมณ์กล่าวว่านาคจงดำรงอยู่เถิดอย่าเบียดเบียนนาคเลยจงทำความนอบน้อมนาคพระคุณเจ้าควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทูลถามปัญหาทั้ง15 ข้อนี้ท่านควรจงจำคำเฉลยปัญหาเหล่านั้นตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบเถิดในโลกพร้อมทั้งมารโลกเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ยกเว้นพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคตหรือบุคคลผู้ฟังจากสำนักเรานี้เสียข้าพเจ้ายังไม่เห็นบุคคลผู้จะทำจิตให้ข้าพเจ้ายินดีได้ด้วยการตอบปัญหาเหล่านี้คือนอกจากพระตถาคตและสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่มีใครที่จะตอบปัญหานี้ได้ถูกต้องได้เทวดานั้นกล่าวแล้วก็หายไปรุ่งขึ้นพระกุมารกัสสปะเข้าไปถามคันคืนนั้นผ่านไปท่านพระกุมารกัสสปะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับถวายอภิพาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งกราบทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อคืนนี้เมื่อปฐมยามผ่านไปเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณะงามยิ่งเปล่งรัศมีส่องสว่างไปทั่วอันธวันเข้าไปหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่แล้วได้กล่าวปัญหาดังต่อไปนี้อย่างที่ว่าไปแล้วพระพุทธเจ้าได้พยากรณ์ปัญหาพระกุมารกัสสปะได้ถามปัญหาสรุปได้ดังนี้1อะไรชื่อว่าจอมปลวก2อะไรชื่อว่าการพ่นควันในเวลากลางคืน3อย่างไรชื่อว่าลุกโพลงในเวลากลางวันกลางคืนพ่นควันกลางวันพ่นไฟนะ4ใครชื่อว่าพราหมณ์5ใครชื่อว่าสุเมธ6อะไรชื่อว่าสตรา7อย่างไรชื่อว่าการขุด8อะไรชื่อว่าลิ่มสลัก9อะไรชื่อว่าอึ่ง10อะไรชื่อว่าทางสองแพร่ง11อะไรชื่อว่าหม้อกรองน้ำด่าง
12อะไรชื่อว่าเต่า13อะไรชื่อว่าเขียงหั่นเนื้อ14อะไรชื่อว่าชิ้นเนื้อ15อะไรชื่อว่านาคพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเฉลยปริศนาธรรมว่าดูก่อนภิกษุคำว่าจอมปลวกนั้นเป็นชื่อของร่างกายนี้ ซึ่งประกอบด้วยมหาภูตรูปทั้งสี่มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เติบโตด้วยข้าวสุกและขนมกุมมาศไม่เที่ยงต้องบริหาร ต้องนวดฟัน จะแตกตายสลายไป กระจัดกระจายไปเป็นธรรมดา 2. คำว่าอย่างไรชื่อว่าพ่นควันในเวลากลางคืน ได้แก่บุคคล การที่บุคคลทำงานในเวลากลางวัน แล้วตรึกถึงในเวลากลางคืน นี่ชื่อว่าการพ่นควันในเวลากลางคืน กลางคืนก็พ่นควันแสดงว่าเอออันเนี้ยพ่นควันกลางคืนก็ตรึกนะอย่างไรชื่อว่าลุกโพงในวันกลางวันก็ตรึกกลางคืนก็นึกถึงกลางวัน พอกลางวันทำงานก็นึกถึงกลางคืน แสดงว่าคนเราโดยมาก ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ทราบว่า อาจจะเกี่ยวกับสภาวะของพระกุมารกัสสปะก็ได้ทำไมจังเป๊ะๆเลยท่านรู้เทวดารู้อัธยาศัยของพระกุมารกัสสปะว่าจะต้องแก้ตรงไหนบ้างเนี่ยเลยผูกปัญหาขึ้นมา15 ข้อเนี่ยข้อ 4คำว่าพราหมณ์หมายถึงพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 5. คำว่าสุเมธเป็นชื่อของภิกษุผู้เสขะเสขะในที่นี้หมายถึงพระอริยบุคคลนะพระอริยบุคคลมีเสขะกาเสขะ 6. สตราเป็นชื่อของปัญญาอันประเสริฐ 7. คำว่าจงขุดเป็นชื่อของการปรารภความเพียร 8. ลิ่มสลักเป็นชื่อของอวิชชาวิชชา มีคำอธิบายว่า จงใช้สตรายกลิ่มสลักคือ จงละอวิชชา 9. อึงหมายความว่า เป็นชื่อของความคับแค้นใจเนื่องจากความโกรธอธิบายว่าอึงพอโกรธขึ้นมา มันก็จะพอง มันก็จะพองลม พอพองลม มันก็ตกเป็นเหยื่อของพวกกาพวกนกอะไรเป็นต้นก็เลยอึ้งมันพองลม เวลามันโกรธหรือว่ามันจะแสดง ปกติมันจะไม่พองลมนะนี่เขาอธิบายว่า เวลามันพองลมเวลามันเป็นคับแค้นใจด้วยความโกรธมันก็ตกเป็นเหยื่อของอะไรเหยื่อของกิเลสเนี่ยต่อไปทางสองแพร่งหมายถึงวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการปฏิบัติว่ามันถูกหรือว่ามันไม่ถูกมันคืออะไรชอบสงสัยนะเวลาคนปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย สงสัยเยอะแยะไปหมดสงสัยเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติบ้างเรื่องธรรมะบ้างเรื่องเพราะงั้นเวลาสงสัยเนี่ยจะต้องข้ามความสงสัยไปสงสัยก็สงสัยหนอ
สงสัยเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไปสงสัยแล้วไปคิดไปตรึกไปตรองมันก็ติดอยู่นั่นเนี่ยคือไปไม่ได้ลังเลเหมือนกับคนยืนอยู่ทางสองแพร่งอ่ะจะไปทางซ้ายดีหรือจะไปทางขวาดี ก็เลยไม่ไปก็เลยยืนอยู่นั่นเนี่ยเรียกว่าทางสองแพร่งเพราะงั้นเวลาปฏิบัติเนี่ย ถ้าเกิดความสงสัยนี่ก็ให้กำหนด สงสัยหนอสงสัยนะสงสัยมันก็เป็นนิวรณ์อย่างหนึ่งนะต่อไปข้อ11หม้อกองน้ำด่างหมายถึงนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าก็ประกอบด้วยกามฉันทะคือความพอใจในกามพยาบาทการจิตพยาบาทเวลาพยาบาทก็ปฏิบัติต่อไม่ได้เนี่ยหินมิทะหดหู่เสื่องซึมไม่กระตือรือร้นก็อุดฟุ้งซ่านอุทจักกุกุจจะฟุ้งซ่านและรำคาญจริงๆโดยสภาวะแล้วถีนกมิทะนี่แยกกันนะถีนกมิทะนี่แยกกันอุทธัจจะกุกุจจะนี่ก็แยกกันคนละตัวเจตสิกคนละดวงแต่ถีนกมิทะนี่มาคู่กันแต่อุทธัจจะกุกุจจะนี่อยู่คนละหมวดเลยฟุ้งซ่านและรำคาญวิจิกิจฉาลังเลสงสัยอันนั้นนิวรณ์เนี่ยนิวรณ์ห้าความจริงแล้วความโกรธเนี่ยความโกรธนี่ก็เป็นนิวรณ์วิจิกิจฉานี่ก็เป็นนิวรณ์แต่เขาแยกออกมาเพื่อจะให้เห็นชัดว่าความโกรธได้แยกออกมาวิจิกิจฉานี่ก็แยกออกมาให้ชัดเจนแต่การนิวรณ์ก็เพื่อจะให้มันอยู่ในกลุ่มของนิวรณ์เนี่ยแล้วก็ข้อ12เต่าท่านก็เปรียบเป็นชื่อของอุปาทานขันธ์ห้าคือการยึดมั่นในรูปยึดมั่นในเวทนายึดมั่นในสัญญายึดมั่นในสังขารยึดมั่นในวิญญาณข้อ13เขียงหันเนื้อเป็นชื่อของกามคุณห้าคือรูปที่จะพึงรู้แจ้งทางตาที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักใคร่พาให้ใจกำหนัดเสียงที่จะพึงรู้แจ้งทางหูกลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งทางจมูกรสที่จะพึงรู้แจ้งทางลิ้นโผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกายอันนี้กามคุณห้าเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะกามคุณห้าก็คือเพียงหันเนื้อคำว่าชิ้นเนื้อหมายถึงนันทิราคะความกำหนัดเลื่อนมาดความเพลิดเพลินความจริงแล้วเราก็ทราบนะว่านันทิราคะเนี่ยความกำหนัดเลื่อนมาดความเพลิดเพลินยินดีในกามเนี่ยในราคะเนี่ยมันไม่ดีในแง่ในมุมมองของนักปฏิบัติธรรมนะก็มองว่ากามราคะเนี่ยมันไม่ดีมันเป็นโทษก็รู้ว่ามันเป็นโทษแต่มันก็ยังละไม่ได้มันไม่ใช่ละได้ง่ายเนี่ยมันเหมือนก็ไม้สดไม้สดที่มัน
แช่อยู่ในน้ำเนี่ย มันก็คงแห้งยาก แต่ถ้าไม้สดที่มันวางอยู่บนบก เนี่ย ไม้สดที่มันวางอยู่บนบกเนี่ย ก็เหมือนกับพระโยคาวจรที่กำลังปฏิบัติกำลังใช้ความเพียรเผากิเลสเพื่อจะเผายางเหนียวที่มันอยู่ในไม้สดเนี่ย ให้มันแห้งไป ถ้ามันยางเหนียวมันยังอยู่เนี่ย มันมียางอยู่เอาไปปลูกมันก็ขึ้น มันก็งอกงาม แต่ถ้าไม้แห้งแล้ววางอยู่บนบกด้วยเนี่ย นั่นคือหมดกิเลสแล้ว ยางเหนียวมันหมดแล้ว ไม้แห้งก็วางไว้บนบกเนี่ย ใครจะเอาไปปลูกเนี่ย มันก็ไม่งอกมันไม่ขึ้นแหละ แสดงว่ากิเลสตัณหามันหมดแล้ว เหมือนกัน กิเลสตัณหาเนี่ยมันก็ต้องย่างมัน ต้องทำความเพียรเผากิเลสให้มันเผือดแห้งไปนันทิราคะเนี่ยเปรียบเสมือนชิ้นเนื้อเขาอธิบายบอกว่า ธรรมดาว่าชิ้นเนื้อเนี่ย เป็นที่ต้องการทั้งคนและสัตว์สัตว์ก็ต้องการชิ้นเนื้อ คนก็ต้องการชิ้นเนื้อชิ้นเนื้อเพื่อจะมาอะไรก็ชอบกินเนื้ออะไรทำนองนี้ เนื้อทุกชนิดคำว่าชิ้นเนื้อในที่นี้ ก็เป็นที่ปรารถนาของทั้งคนทั้งสัตว์แหละก็เหมือนกันแหละ นันทิราคะนี่ก็เป็นที่ปรารถนาของทั้งคนทั้งสัตว์ยังละราคะไม่ได้ก็ ถ้าตราบใดที่ยังไม่บรรลุพระอนาคามีนะมันก็ยังมีราคะอยู่ความกำหนัดด้านมาตรนันทิราคะเนี่ย ถึงจะไปเกิดเป็นเทวดา เป็นรูปพรหมเป็นรูปพรหมอะไรก็แล้วแต่ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่นะยังละราคะไม่ได้นะมันก็ต้องมันยังมียางอยู่ มันเหมือนกับไม้ที่มันยังไม่หมดยาง เอาไปปลูกมันก็งอกงามขึ้นมาอีกนั่นเขาจึงเปรียบชิ้นเนื้อเนี่ย คือนันทิราคะจงละมันเสีย แล้วก็ขุดต่อไปเจอเนื้อข้อที่5 วันเนื้อนั่นก็คือของพระขีณาสพผู้หมดกิเลสแล้วแล้วก็บอกว่านาคจงดำรงอยู่เถิด อย่าเบียดเบียนนาคจงทำความนอบน้อมนาคแล้วก็พระผู้มีพระเจ้าได้ภาสิทธิ์อย่างนี้ พระกุมารกัสสปะได้ชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระเจ้าแล้วแหละในพระไตรปิฎกสูตรก็มีแค่นี้นะเขาก็ไม่ได้อธิบายมาก แต่ว่าพระกุมารกัสสปะเนี่ย ต้องไปพิจารณาเอาเองนะ ว่าคืออะไร แต่ละข้อเนี่ยคืออะไรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระกุมารกัสสปะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพระเถระที่มีบทบาทได้บำเพ็ญบารมีมา มีเพื่อนของท่านที่เคยร่วมบำเพ็ญบารมีกันมาเนี่ย3 รูป ที่เคยครั้งหนึ่งเคยปีนขึ้นไปบนเขาไปปฏิบัติ อย่างเข้มงวดเลย ปีนขึ้นไปบนเขา ชนิดที่เรียกว่ายอมตายถวายชีวิตน่ะ ถ้าไม่บรรลุนี่ก็ยอมตายนะผลที่สุดท่านก็เสียชีวิต
บนยอดเขาน่ะสามรูป ก็มีพระหายะทารุจิริยะนี่ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปก่อนนั้นแล้ว แล้วก็มาองค์นี้ก็คือพระกุมารกัสสปะ อีกองค์หนึ่งก็คือปุกุสาติซึ่งเป็นพระราชาที่เมืองตักกศิลา และเพื่อนของท่านที่มาเป็นเทวดาเนี่ย จริงๆแล้วท่านเป็นพรหมนะพรหมมีที่ลงมา ก็มีที่ลงมาถวายบาตรกับพระพุทธเจ้าก็มีอันนั้นไม่เกี่ยวกับผมนี้ แล้วก็เอ่อมีพรหมองค์เนี้ยท่านเป็นเทวดา ไม่ใช่เทวดาธรรมดาเป็นพรหมแหละชั้นสุทาวาสเพราะท่านเป็นพระนาคามีท่านก็ต้องไปเกิดชั้นสุทาวาสแต่ท่านยังลงมาเตือนเพื่อนกันนะที่เคยปฏิบัติบนยอดเขาด้วยกันเนี่ยเตือนพระพายะทารุจิริยะให้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็สำเร็จพระพายะก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ปรินิพพานไปแล้วก็ยังเหลือเนี่ยพระกุมารกัสสปะเนี่ยจริงๆแล้วท่านก็ต้องบรรลุอยู่แล้วนะแต่ว่าอาจจะให้เร็วขึ้นนะเพราะว่าท่านเป็นภพสุดท้ายของท่านแล้วเนี่ยพระกุมารกัสสปะถ้าท่านได้เป็นเอตทัคคะด้วย เป็นมหาเถระด้วย ยังไงท่านก็คงต้องบรรลุอ่ะแต่ว่านี่เพื่อนมาช่วยบอกปริศนาให้มาพิจารณาปัญหาทั้ง15 ข้อเนี่ย สรุปว่าปัญหาทั้ง15 ข้อเนี่ย ก็มีใจความหลักๆว่าให้ปรารภความเพียรด้วยปัญญา แล้วก็พิจารณาร่างกายนี้ว่าประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ข้างในก็ยังมีถัง2 แพร่งยังมีอึ่งแสดงว่าท่านพระกุมารกัสสปะเนี่ยท่านยังลังเลสงสัยอะไรบางอย่างนะแล้วก็อึ่งนะมีความโกรธคือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในในสภาวะของพระเถระเนี่ยพระเถระอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่ามันมีเงื่อนอะไรอยู่ แต่เพื่อนของท่านน่ะที่เป็นเทวดาเนี่ยเป็นพระอนาคามีเนี่ยก็ต้องอยู่ชั้นสุทาวาสโน่นเป็นพรหมท่านก็ยังผูกปัญหา15 ข้อนะแสดงว่าทั้ง15 ข้อเนี่ยจะต้องมีส่วนเกี่ยวเนื่องกับสภาวะของพระกุมารกัสสปะคือแก้สภาวะของกุมารกัสสปะเนี่ยเมื่อพระกุมารกัสสปะเนี่ยกลับมาทำความเพียรที่ป่าอันธวันเนี่ยท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยสูตรนี้ด้วยสูตรความมิกสูตรในสูตรที่ว่าเปรียบร่างกายนี้เหมือนกับจอมปลวกเนี่ยก็ลึกซึ้งพอสมควรนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบางทีเราก็
นึกไม่ถึงนะว่าเรื่องมันสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมันมีจุดอยู่นิดเดียวอ่ะมันมีเงื่อนอยู่นิดเดียวอ่ะที่เราไม่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรก็ปฏิบัติอยู่งั้นน่ะก็ไม่เห็นก้าวหน้าทันทีมันก็วนไปวนมาอยู่งั้นเนี่ยก็ไม่ไปไหนนะแต่ว่าท่านก็ไม่ได้เข้าไปถามปัญหากับพระพุทธเจ้าก็เลยปฏิบัติไปอาศัยว่าเพื่อนเนี่ยลงมาเตือนผูกปัญหา15 ข้อท่านกลับไปก็พิจารณาแต่ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะว่าท่านท่านจะติดเพราะว่าท่านติดอย่างนี้แหละก็เลยไปต่อไม่ได้เนี่ยอืมก็เลยต้องอาศัยเพื่อนมาช่วยเตือนช่วยแนะบอกผูกปัญหา15 ข้อไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตอบมา15 ข้ออย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายสุดท้ายก็ไปถึงกามคุณ แล้วก็มีนันทิราคะมีกามฉันทะด้วยเนี่ยแสดงนิวรณ์เนี่ยหลักๆคือนิวรณ์เนี่ยแสดงว่าท่านถูกนิวรณ์5เนี่ยครอบงำอยู่แต่ท่านก็ยังไม่ทราบจุดอ่อนของตัวเองก็เลยไปต่อไม่ได้แต่ท่านก็แยกเทวดาก็แยกปัญหาเป็นข้อๆญาติโยมสาธุชนทั้งหลายลองไปพิจารณาดูว่าเอออาจจะตรงกับอุปนิสัยของใครก็ได้เพราะฉะนั้นอุปนิสัยของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทรงทราบว่าคนไหนต้องจะใช้ธรรมะอะไรในการที่จะแสดงปัญหาแก้อืมแต่ในพระสูตรนี่บอกแค่ว่าหม้อกรองน้ำด่างเฉยๆแล้วก็ไปพิจารณาดูว่าหม้อกรองน้ำด่างเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเรากรองไม่กรองเทน้ำลงไปมันก็ตายหมดแสดงว่าคุณงามความดีเนี่ยมันไม่เหลือเลยมันหายไปหมดเนี่ยหมายถึงยังไงทำแล้วก็ทำแบบไม่จริงไม่จังเนี่ยทำย่อหย่อนเขาจะทำย่อหย่อนเนี่ยหม้อกรองน้ำด่างนี่นะหม้อกรองน้ำด่างถ้าถ้าเราไม่พิจารณานิวรณ์อย่างละเอียดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันกั้นความดีหมดเลยไปไม่ได้มันติดอะไรติดกามฉันทะติดพยาบาทติดธนมิตรถินมิทะติดอุทิจักกุกุจจะติดวิจิกิจฉานิวรณ์นี่ร้ายกาจมากนะแล้วก็อุทิจักกุกุจจะเนี่ยก็เป็นตัวกิเลสละเอียดเนี่ยเป็นสังโยชน์เบื้องบนด้วยนะอุทจจะเนี่ยความฟุ้งซ่านเนี่ยรำคาญเนี่ยอุทจจะอืมอุคุจจะอุคุจจะนะความฟุ้งซ่านเนี่ยเป็นสังโยชน์เบื้องบนด้วยแสดงว่าท่านติดสังโยชน์เบื้องบนเนี่ยท่านเป็นเสกะอยู่แล้วแสดงว่าท่านก็เป็นพระริยบุคคลอยู่แล้วสังโยชน์เบื้องบนนี่ท่านยังละไม่ได้มีแต่ถ้าความโกรธนะความโกรธที่มันก็ละได้ตั้งแต่
พระสกทาคามีแหละพระสกทาคามีพระสกทาคามีนี่ทำความโกรธราคะโทสะให้เบาบาง แสดงว่าท่านเป็นพระโสดาบันถ้าเอ่อถ้ายังมีความโกรธอยู่นะก็ยังไม่เป็นพระอนาคามียังเป็นมีน้อยความโกรธมีแต่มีน้อยพระสกทาคามีเนี่ยราคะโทสะเบาบางแต่ก็ยังละไม่ได้แล้วก็เรื่องของพระกุมารกัสสปะเนี่ยที่ไปเกี่ยวโยงกับพระอีก3 รูปสาวกของพระเจ้าอีก3 รูปแล้วเราก็จะได้เห็นว่าวัฏฏะสงสารมันยาวนานมากนะ5 รูปนะสมัยนั้นเนี่ยที่ขึ้นไปบนยอดเขา ในวัมมิกสูตรนี่ท่านก็กล่าวไว้ ว่ามีพระ5 รูปขึ้นไปในปลายศาสนาของพระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมมุตระเนี่ยอันนี้ปีนขึ้นไปบนเขาสูงใช้บันไดพาดขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ผลักบันไดลงมาบอกว่าถ้าไม่ไม่บรรลุก็ยอมตายเนี่ยผลที่สุดก็วันแรกก็พระเทระพระมหาเทระ คนที่ชักชวนขึ้นไปนะบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วก็วันที่ 2ก็พระอนุเทระบรรลุเป็นพระอนาคามีส่วน3 องค์ไม่ได้บรรลุอะไร ก็เลยต้องมรณภาพบนยอดเขานะ่ะสืบสาวเราวเรื่องพิจารณาดูเหตุว่าเหตุที่ไม่บรรลุ เพราะท่านจะต้องเป็นเอตทัคคะท่านจะต้องเป็นสาวกผู้ได้รับเอตทัคคะเพราะว่าท่านอธิษฐานปรารถนาไว้องค์หนึ่งก็คือพาหิยะทารุจิริยะท่านก็ได้รับเอตทัคคะตรัสรู้เร็วพลันพระกุมารกัสสปะรูปนี้ก็ได้เป็นเอตทัคคะแสดงธรรมวิจิตรนี่คือสาเหตุที่ท่านไม่ได้บรรลุบนยอดเขา เพราะว่าท่านปรารถนาว่าจะเป็นอริยสาวกผู้ได้เอตทัคคะก็จะต้องได้ในศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามมคโคดม ก็จะต้องรอจนถึงศาสนาของพระเจ้าทรงพระนามมคโคดม จึงได้รับตำแหน่งนี้ถึงจะบรรลุเป็นพระอรหันต์และได้รับเป็นเอตทัคคะส่วนปุกกุสาติ ซึ่งเป็นพระราชาที่เมืองตักกศิลาต้องมาบรรลุพระอนาคามี แล้วก็ไม่ต้องถูกโควิดตายที่เมืองราชคฤห์แต่ที่พระพุทธเจ้าทรงไปโปรดแสดงธรรมโปรด ก็เพื่อจะโปรดให้เขาได้เป็นพระอนาคามีไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าไม่มาโปรดเขารุ่งขึ้นเขาก็จะเสียชีวิตแหละพระพุทธเจ้าทรงทราบว่าปุกุสาติเนี่ย เดินทางมาจากเมืองตักกศิลาเนี่ยผ่านเมืองสาวัตถีไปนั่นแหละไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่เมืองสาวัตถีเลยมาถึงเมืองราชคฤห์ปรากฏว่าพอไปถามประชาชนเท่านั้นบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่เมืองสาวัตถีอ้าวเลยมาแล้วนี่ต้องย้อนกลับแต่ว่ามืดแล้ว ก็เลยต้องค้างที่เมืองราชคฤห์พระพุทธเจ้าทรงทราบ
พระเจ้าเดินมาจากเมืองสาวัตถีสู่เมืองราชคฤห์เพื่อจะมาโปรดโอคุทัตติเนี่ยก็แสดงว่าเดินวันหนึ่งก็ถึงนะพระเจ้าฉันเช้าแล้วทานเช้าเสร็จแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้พระอานนท์ตามมาด้วยนะเด็ดมาคนพระองค์เดียว เดินเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกเดินน่ะพุทธดำเนินน่ะเดินจากเมืองสาวัตถีมาเมืองราชคฤห์อะถึงก็เย็นมืดแล้วแสดงว่าเดินวันเดียวถึงพระคนธรรมดาอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำให้ถึงพอดีอ่ะไม่ถึงก็ต้องถึงพอดีอ่ะให้ถึงมืดพอดีอ่ะก็เมืองก็ติดต่อกันเมืองราชคฤห์กับเมืองสาวัตถีเดินวันเดียวถึงนี่ก็แสดงว่า แต่ว่านี่เป็นการเดินของพระพุทธเจ้านะถ้าจะคนธรรมดาอาจจะเดินไม่ถึงก็ได้แต่พระเจ้าเดินถึงมืดน่ะก็มาโปรดปุกุฏติที่เมืองราชคฤห์ผลที่สุดเขาก็บรรลุเป็นพระอนาคามีรุ่งขึ้นเขาก็ถูกโควิดตายนี่3 คนก็หมดแล้ว แต่ก็ปุกุฏติก็เป็นพระอนาคามีก็จะไปเกิดที่เดียวกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่รออยู่บน ทันตุทาวาสแล้วก็เป็นพระอนาคามีเหมือนกันที่เคยปฏิบัติด้วยกันมาบนยอดเขาน่ะไปเจอกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้แต่ก็เป็นพระอนาคามีเหมือนกันแต่ก็หมดแล้วห้ารูปเนี่ยก็บรรลุหมดแล้วเนี่ยบรรลุพระอรหันต์ไป3 รูปเหลืออีก2 รูปเป็นพระอนาคามีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็เป็นข้อคิดให้พิจารณาว่าผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจังเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีชีวิตเป็นเดิมพันยอมเสียสละชีวิตนะไม่บรรลุแต่ก็ผลที่สุดก็บรรลุในศาสนาของพระเจ้าทรงนามโคดมถ้าเราตั้งใจจริงเนี่ยเราก็จะต้องบรรลุเข้าสักวันหนึ่งไม่วันใดวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าแต่ถ้าจะให้ดีก็ควรจะให้บรรลุชาตินี้เลยอย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบันก็ยังดีเพื่อจะเป็นเครื่องรับรองว่าเราจะไม่ตกอบายแต่ถ้าไม่ใช่พระอริยบุคคลยังไม่บรรลุเป็นพระโสดาบันก็เราก็ไม่แน่คนเราประมาทได้นะบางทีเราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้ทำสิ่งชั่วร้ายอะไรแต่ว่าบางทีมันก็พลาดได้เหมือนกันถ้าตราบใดยังมีกิเลสเขาบอกว่าก็คือยังไม่แน่นอนถ้าจะให้แน่นอนต้องโสดาบันขึ้นไปเจือรับรองว่าไม่ตกอบายแล้วก็จะตัดภพตัดชาติเหลือแค่7 ชาติเป็นอย่างยิ่งนะไม่เกิน7 ชาติเกิดใหม่ก็ไม่เกิน7 ชาติแล้วก็ไม่ตกอบายด้วยอย่างก็พระอนาคามีหรือเทวดาที่ลงมาเตือนเพื่อนกันเนี่ยก็ยังโอ้โหตั้งแต่สมัยไหนมาก็ยังไม่นิพพานน่ะยังลงมาเตือนเพื่อนน่ะมันเหตุการณ์มันผ่านมาต้องตั้งแต่สมัยปลายปลายในศาสนาของพระเจ้าปทุมมุตระนู่นน่ะเออคนละคนละยุคเลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ในยุคเดียวกันน่ะ
นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ก็ข้อนี้ก็เป็นบ่งบอกว่าโอ้โหบำเพ็ญบารมีมายาวนานเหลือเกินนะเวียนตายเวียนเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติจนปุกกุสาตีเนี่ย ก็ไปทำกรรมหนักไว้ ก็มาถูกโควิดตายเนี่ยนั่นก็เป็นเรื่องนั่นแหละ ก็ที่บอกว่า มันก็พลาดได้เนี่ย แต่ว่าเรื่องนี่จะก่อนหลังนี้ยังไงไม่ทราบ อันไหนก่อนอันไหนหลัง เรื่องของปัญหา15 ข้อเนี่ยของวัมมิกาสูตรเนี่ย โดยใจความย่อก็คือ เทวดาก็มาแก้สภาวะให้กับพระกุมารกัสสปะซึ่งเป็นเพื่อนกันให้ไปถามปัญหาพระพุทธเจ้าก็ตอบมาให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณาวิปัสสนาทั้ง15 ข้อนี้ท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์หลักใหญ่ใจความก็คือ ให้ปรารภความเพียรด้วยปัญญา แล้วพิจารณาร่างกายนี้ที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ดินน้ำลมไฟไม่เที่ยงไม่ทุกข์ไม่ใช่ตัวตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับการบรรยายธรรมในวันนี้พอสมสมัยได้เวลาขออนุอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้าด้วยหน้าที่การงานการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองมั่นคงก้าวหน้าประสบความสำเร็จ เจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4 ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเธอสาธุ สาธุ สาธุกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ